วัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนในฝันของใครหลายๆคนทริปนี้เราเดินทางแบบครอบครัวทั้งหมด5คนมีคุณพ่อคุณแม่เดินทางด้วยดังนั้นการวางแผนเที่ยวในทริปนี้จะคำนึงถึงผู้ใหญ่เป็นหลักทั้งการเดินทางที่พักและสถานที่ต่างๆที่จะไปเราเดินทางในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเข้าหน้าหนาวของที่นี่แล้วทริปนี้เราบินตรงด้วยสายการบินไทยลงที่สนามบินซูริกไฟลท์มาถึงประมาณ6 โมงเช้าและเราจองรับรถไว้ตอน8 โมงแต่ตม.ที่นี่ใช้เวลาไม่นานเราเลยมีเวลาเดินเล่นรอที่สนามบินก่อนถึงเวลารับรถสนามบินซูริกนี้เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์การเดินทางจากเทอร์มินอลต่างๆไปยังอาคารหลักของสนามบินต้องขึ้นรถไฟเพื่อเชื่อมต่อระหว่างอาคารสำหรับขากลับประเทศไทยหรือใครที่จะเดินทางออกจากสนามบินนี้แนะนำให้เผื่อเวลาด้วยนะคะทริปนี้เราเช่ารถขับกับบริษัทเอวิสเราจองรถแบบ3 แถว 7 ที่นั่งเพื่อเผื่อพื้นที่ให้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่รถคันนี้สามารถจุกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สุดได้5 ใบและใบเล็กอีกประมาณ 1-2 ใบแต่ต้องพับที่นั่งแถว3นะคะแพลนของเราใน3 วันแรกเราจะเที่ยวจุงฟราวรีเจียนหรือเมืองเล็กๆที่อยู่รอบๆยอดเขาจุงฟราวซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปและจะเช็คอินที่พักแบบอพาร์ตเมนต์ที่เกรนโดวาลเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสกีรีสอร์ทที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในหุบเขาที่ซึ่งรายล้อมและโอบกอดด้วยเทือกเขาแอลป์ที่สวยงามระหว่างทางเราแวะมาดื่มกาแฟและทานของว่างกันที่หมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งอยู่ริมทะเลสาบเล็กๆบรรยากาศเงียบสงบมีเนินเขากว้างใหญ่รอบๆทะเลสาบเป็นหมู่บ้านร้านค้าร้านอาหารขนาดเล็กและมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยและที่นี่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on Youตลกว่ะพี่อ้วนเป็นมาหลังจากนั้นเราจะมุ่งตรงไปเมืองอินเทอร์ลาเคนเพื่อทานข้าวกลางวัน
เดินเล่นในเมือง และลงเรือล่องทะเลสาบบรรยากาศระหว่างทางที่ไปนั้นจะเป็นการขับรถลัดเลาะรอบริมทะเลสาบต่างๆ โดยมีวิวภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะอยู่ตลอดทาง สวยงามมากๆค่ะ เมืองอินทราเคนเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างสองทะเลสาบ นั่นคือทะเลสาบทูนและทะเลสาบเบรียนส์ล้อมรอบไปด้วยยอดเขาใหญ่ๆ3ลูกหนึ่งในนั้นคือยอดเขาจุงฟราวยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปเมืองนี้สวยงามและเข้าถึงง่ายสามารถเดินทางได้ทั้งรถยนต์เรือรถไฟและกระเช้ามีทั้งทะเลสาบยอดเขาสูงสวนสาธารณะถนนช้อปปิ้งแบรนด์เนมและของพื้นเมืองเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในเมืองที่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียวค่ะเราจะทานข้าวและเดินเล่นกันในเมืองนี้ก่อนที่จะลงเรือล่องริมทะเลสาบFor this one, can I get like for two? No. หลังจากนั้นเราจะลงเรือล่องทะเลสาบทูนจากเมืองอินทราเคนไปจบที่เมืองทูนระยะทางประมาณ50กิโลเมตรและใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงบนเรือจะมีตั๋วที่นั่ง2แบบคือ First Class กับ Second Class จะต่างกันตรงที่ตั๋ว First Class สามารถขึ้นไปนั่งเล่นดาดฟ้าชั้นบนได้เพื่อชมวิวจากมุมที่สูงขึ้นแต่ตั๋วทั้ง2แบบจะมีบริการอาหารและเครื่องดื่มซึ่งต้องจ่ายเงินเพิ่มแยกจากค่าตั๋วนะคะที่เราจองมาเป็นตั๋วแบบ First Class จากเมืองอินทราเคนเราสามารถล่องเรือได้ทั้ง2ทะเลสาบอีกทะเลสาบหนึ่งคือทะเลสาบเบรียนซึ่งเป็นการล่องเรือจากเมืองอินทราเคนไปจบที่เมืองเบรียนระยะทางสั้นกว่าประมาณ30กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงแต่ในช่วงฤดูหนาวจะมีแค่ล่องเรือฝั่งทะเลสาบทูนเท่านั้นเรือที่เรานั่งนี้จะเป็นเรือโดยสารที่แวะจอดตามเมืองต่างๆที่อยู่ในทะเลสาบนี้ด้วยใครอยากจะแวะลงเดินเล่นเมืองไหนก็สามารถทำได้นะคะแต่ต้องเช็ครอบเรือดีๆสำหรับเราจะนั่งลงปลายทางที่เมืองทูนเลยและจะนั่งรถไฟกลับมาที่เมืองอินทราเคนค่ะ
เดินทางมาถึงสถานีปลายทางที่เมืองทูนแล้วเราจะแวะเดินเล่นกันที่เมืองนี้ก่อนเมืองทูนเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ปลายสุดของทะเลสาบแห่งนี้จึงทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่าทะเลสาบทูนเมืองนี้ไม่เพียงแต่ติดทะเลสาบแต่ยังมีส่วนของเมืองที่ติดกับแม่น้ำอาเร่ซึ่งไหลมาจากทะเลสาบและไหลลงสู่แม่น้ำไรน์รอบๆแม่น้ำจะเป็นโรงแรมร้านค้าร้านอาหารเรียงรายอยู่เต็มสองข้างทางโซนเมืองเก่านี้จะเป็นตึกเตี้ยๆแบบโบราณดั้งเดิมถนนยังปูด้วยหินแบบโบราณเมื่อเราเดินเล่นมาเรื่อยๆจากโซนเมืองเก่าจะมีทางขึ้นไปยังสถานที่สำคัญเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองนี้นั่นคือปราสาททูนที่มีหอคอยที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1180 โดดเด่นอยู่เหนือเมืองเก่าอย่างสวยงามภายในตัวปราสาทปัจจุบันได้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์มีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์มากมายและยังถือเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเมืองนี้ได้ทั้งเมืองอีกด้วยจากเมืองทูนก่อนกลับเข้าอินเทอร์ลาเคนเราจะนั่งรถไฟไป1สถานีเพื่อแวะเดินเล่นตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตที่จะมีเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีซึ่งระยะเวลาจะแตกต่างกันไปในแต่ละเมืองเสร็จจากเมืองนี้เราจะนั่งรถไฟตรงเข้าเมืองอินเทอร์ลาเคนเพื่อเอารถที่จอดทิ้งไว้และแวะซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตและเช็คอินเข้าที่พักที่กรินเดลวาลด์หมู่บ้านเล็กๆที่ถูกโอบกอดด้วยเทือกเขาแอลป์ที่ยิ่งใหญ่